ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย Zero One Two Thailand นะคะ ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกแล้ว โดยวันนี้นะคะท็อปิกหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวีซ่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเดี๋ยวจะรอให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยขออนุญาตแนะนำนะคะ อันนี้เนี่ยคือคุณไอวี่นะคะ ซึ่งเขาจะมาแนะนำแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่านะคะในประเทศอังกฤษไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนหรือว่าของคนไทยนะคะทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มเดี๋ยวบัวจะขออนุญาตแนะนำเป็นบริการต่างๆนะคะเริ่มจากบริการแรกเนี่ย012นะคะเรามีบริการในด้านของการเรียนต่อต่างประเทศนะคะไม่ว่าน้องๆจะเป็นคนไทยที่อยู่ที่ไทยหรือว่าน้องๆจะเป็นคนไทยที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วต้องการที่จะเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยมมหาลัยนะคะเรามีคอนเนคชันกับโรงเรียนมหาลัยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษนะคะสกอตแลนด์เวลหรือว่าไอร์แลนด์นะคะไอร์แลนด์เหนือแล้วก็อันนี้คือสหรัฐอาณาจักรเนาะแล้วก็มีทั้งอเมริกาแคนาดาสิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีคอนเนคชันกับพื้นที่อื่นๆมหาลัยประเทศอื่นๆที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีบริการด้านอื่นๆนะคะในด้านของaccommodation คือเวลาที่น้องๆมาถ้าน้องๆต้องการในเรื่องที่พักเราก็สามารถที่จะซัพพอร์ตน้องๆเรื่องนั้นได้ด้วยแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะที่ต้องการบริการต้อนรับที่สนามบินเราก็สามารถที่จะไปรับน้องๆที่สนามบินได้ด้วยนอกจากนี้นะคะเด็ดสุดๆเลยคือบริการที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจกันมากก็คือเป็นเรื่องของบริการเรื่องของ placement หรือว่า internship นะคะ service ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะช่วยน้องๆนะคะในการหาที่ฝึกงานหรือว่าหางานที่สามารถที่จะสปอนเซอร์ Tier 2ให้กับน้องๆได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานทั้งหมดตรงนี้นะคะก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะได้ประสบการณ์ในการทำงานเรียนด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของประสบการณ์ทำงานด้วยนอกจากนี้นะคะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยต้องการที่จะใช้บริการอื่นๆในด้านของการทำธุรกิจในประเทศอังกฤษนะคะเราก็มีเรื่องของการแนะนำไม่ว่าจะเป็นStartup Visa หรือว่า Innovator Visa ซึ่งเป็นวีซ่าในการทำธุรกิจนะคะเราให้คำแนะนำโดยทนายแล้วก็มีทีมงานที่เชี่ยวชาญนะคะในการให้คำแนะนำตรงนี้นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีในเรื่องของตัวการเริ่มทำธุรกิจในอังกฤษการจดทะเบียนบริษัทนะคะมีเรื่องของบริการทำบัญชีรายปีแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไทยคนไหนที่ต้องการที่จะซื้อบ้านนะคะเราก็จะช่วยในเรื่องของการทำมอร์เกจหรือว่าซื้อบ้านในประเทศอังกฤษด้วยยังไม่หมดนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีบริการเรื่องของการกู้เงินหรือว่าที่เรียกว่า BBLS ในประเทศอังกฤษนะคะสำหรับคนที่มีธุรกิจแล้วก็ได้รับผลกระทบนะคะในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแล้วต้องการที่จะมีเงินทุนหมุนเวียนนะคะในการใช้ทำธุรกิจอะไรอย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามแล้วก็เราสามารถที่จะช่วยแนะนำได้นะคะยินดีค่ะนอกจากนี้เราก็จะไปถึงส่วนสุดท้ายของบริการนะคะส่วนสุดท้ายของบริการนะคะจะเป็นในลักษณะของการเป็นในด้านของตัวsolicitor นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของทนายความซึ่งตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะช่วยพี่ๆคนไทยหรือว่าน้องๆนักเรียนนะคะในการต่อวีซ่าในประเทศอังกฤษแล้วก็การต่อวีซ่าอันนี้นะคะเราสามารถที่จะช่วยน้องๆเนี่ยในการแนะนำโดยที่มีทนายผู้เชี่ยวชาญต่อมานะคะน้องๆเนี่ยยังสามารถที่จะเข้ามาเหมือนพูดคุยสอบถามกับทนายในวีซ่าแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะคะวีซ่าทั่วไปวีซ่าที่เป็นวีซ่าแต่งงานวีซ่าติดตามหรือว่าวีซ่าในการทำธุรกิจแม้กระทั่งวีซ่าท่องเที่ยวแบบต่างๆนะคะหรือว่าถ้าน้องๆสนใจเนี่ยก็มีไปจนถึงเหมือนถ้าน้องๆจะไปเที่ยวที่ยุโรปหรืออะไรเงี้ยค่ะทางเราก็มีบริการที่สามารถที่จะช่วยน้องๆในการทำวีซ่าได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆมีปัญหาหรืออะไรนี้นะคะสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยปรึกษากับ012ได้เลยเรามีทั้งทนายแล้วก็ทีมงานที่เชี่ยวชาญมากๆในเรื่องนี้นะคะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆมีคำถามอะไรนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวีซ่าแล้วก็น้องๆต้องการที่จะสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเริ่มพิมพ์แล้วก็ส่งคำถามเนี่ยลงมา
ในช่องคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะพี่เนี่ยจะถามกับพี่จะแปลให้แล้วก็พี่กำลังพี่จะถามกับเจ้าหน้าที่ให้แล้วก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะช่วยแปลให้น้องๆเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยกับเจ้าหน้าที่นะคะ so first of all can you introduce yourself to our Thai student come on So my name is Ivy. I'm here in charge of the education services at 01 Global. So in terms of education, 01 Global specialise in helping students from all over the world that actually got their Tier 4 visa studying inside the UK or people that actually are already in the UK and would like to study in any other English-speaking countries. And so over the last decade, we have helped more than 12,000 students from all over the world. โอเค thank you so much ก็คือคุณไอวี่นะคะดูแลในเรื่องของการเรียนต่อแล้วก็เป็นอินชาร์จเป็นเฮดของที่ทางบริษัทก็เขาจะช่วยในการแนะนำเรื่องเรียนต่อกับนักเรียนน้องๆไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยมหรือว่ามหาลัยหรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งระดับปริญญาเอกอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะแนะนำได้ด้วยแล้วก็คุณไอวี่นะคะมีประสบการณ์ที่มากกว่าหลายปีมากๆที่สามารถที่จะช่วยเรียนต่อแล้วก็มีนักเรียนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้หลายเคสแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆมีคำถามหรืออะไรเนี่ยสามารถที่จะส่งเข้ามานะคะพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันเนาะได้เลยในไลน์นี้นะคะอันดับแรกเนี่ยเราจะมาเริ่มจากปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยพบเจอกันในการที่มาเรียนต่อในช่วงนี้ในช่วงโควิดนะคะซึ่งน้องๆนักเรียนบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของวีซ่าคือวีซ่าที่กำลังจะหมดแต่ว่ายังเรียนไม่จบคอร์สก็คือคอร์สยังต้องต่อเนี่ยสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างโอเค so the first question some student asking that if the visa is gonna expire but their course still not end yet so is it any choice or anything that like they can do or we can help them to solve these problems So due to COVID-19 this year especially, a lot of our students are facing with this issue. So I know that there are some colleges and even university, due to the reduced amount of students coming to study with them, they have cancelled the course halfway through. So what happened is that they automatically cancel the course, and because these students are actually here for the course being cancelled means that their visa are automatically cancelled. That just means that from the day that they got the email confirming that their visa has been cancelled and the UKVA have been notified, they have 60 days to leave the country. And in order to help our students that fall into this situation, we basically have 60 days to turn this scenario around. And what we do is that we apply our students to different university, with the course that being at the same or a higher level of studies. And of course, whatever entry requirement that they are asking for, we're going to try and meet those requirements with our students' condition. So yeah.โอเคค่ะขออนุญาตthank you so much for the answer เดี๋ยวพี่จะแปลให้ฟังนะคะสำหรับน้องๆเนี่ยที่มาเรียนในปีนี้เนี่ยซึ่งเป็นในช่วงโควิดเนี่ยน้องๆอาจจะพบเจอกับปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาที่เฉพาะพิเศษสำหรับปีนี้จริงๆก็คือบางทีเนี่ยน้องๆยื่นวีซ่าเพื่อที่จะมาที่ประเทศอังกฤษแล้วนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยคอร์สเรียนเนี่ยถูกยืดออกไปหรือว่าถูกยกเลิกนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดเรามีอังกฤษเพิ่งจะมีล็อกดาวน์เมื่อช่วงที่ผ่านมาทำให้มหาลัยต้องปิดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้คอร์สเรียนเนี่ยมันมีความล่าช้ากว่ากำหนดเพราะฉะนั้นนะคะในกรณีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถที่จะช่วยได้เนี่ยก็คือ1เราสามารถที่จะหาคอร์สให้กับน้องๆในการที่จะเรียนต่อในประเทศอังกฤษได้สมมุตินะคะว่าถ้าน้องๆจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนคอร์สหรือว่าต้องการที่จะยังอยู่ต่อในประเทศอังกฤษเนี่ยเราสามารถที่จะหาเป็นคอร์สเรียนที่เป็น same level คือถ้าน้องๆอยากเรียนโทอยู่อยากที่จะต่อโทอีกใบหรือว่าอาจจะเป็น high level ที่เป็นเหมือนปริญญาเอกอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะหามหาลัยที่สามารถที่จะน้องๆสามารถที่จะสมัครเข้าได้แล้วก็เราสามารถที่จะช่วยดูแลในเรื่องของการต่อวีซ่าให้กับน้องๆได้ด้วยนะคะในส่วนนี้นั่นเองโอเคค่ะต่อมาโอเค
Okay, so it's have one student that asking about that she heard about that now the student can apply visa inside the UK. So she wonder like what's the difference? Is it that any difference on the document that she need to provide in order to apply visa inside the UK? So talking about applying for visa from inside the UK, we need to talk about who it is that actually able to apply for visa from inside the UK. So normally for students that actually go to independent colleges or non-governmental any academic sort of institute, they can actually apply from inside the UK. But let's say if you go to a government-funded university or college, then you must apply from outside the UK. And for students that actually fail their courses or have decided to change the course halfway through, they would need to return to their home country before they can actually apply for a new visa. So do you want to explain that first? Okay, so thank you so much. Soอย่างที่ไอวี่บอกนะคะสำหรับการต่อวีซ่าในประเทศอังกฤษเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องโดยปกติสถานการณ์ปกติเลยเนี่ยเราจะต้องกลับไปเปลี่ยนวีซ่าจากที่ประเทศไทยนะคะแต่ด้วยความที่มันเหมือนมีสถานการณ์โควิดถ้าสมมติว่าเรามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อวีซ่าได้ภายในประเทศอังกฤษแต่ว่า point หลักหรือว่าใจความสำคัญนะคะก็คือ1เนี่ยเราจะต้องมีเอกสารจากทางมหาลัยที่สามารถที่จะชี้แจงว่าโอเคเราเหมือนว่าเราเหมือน fail exam คือถ้าเราไม่ผ่านคอร์สแล้วก็มหาลัยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะต่อวีซ่าให้หรือว่าเราจะต้องมีเป็นเอกสารที่เพิ่มวีซ่านะคะเราสามารถที่จะใช้ตรงนั้นเนี่ยในการที่จะชี้แจงแล้วก็เป็นเอกสารเพิ่มเติมจากปกติเพื่อที่จะให้กับโฮมทางเหมือนโฮมดูว่าโอเคเรามีความจำเป็นที่ต้องต่อส่วนเอกสารนอกนั้นอื่นๆเนี่ยพี่มองว่าก็ยังค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันนะคะในส่วนนี้นั่นเองโอเคBut especially for Thai students that come here for short English courses, and if they do decide that they want to study, a long course, let's say an undergraduate or postgraduate course now, they would need to return to their home country and apply for another visa. However, because of COVID, not everyone can actually return to their home countries. So for those of you that already have your visa with another course, which usually require you guys to come home and then apply from outside the UK, you can now take advantage with that if you have the permission from the UKPI. And the way that you get that permission is that you submit a form, or now that form is actually expired, so there's an email address which you need to email and explain why you cannot return to your home country. And what the UKVI will do is they will get the notice from you guys, and then if they approve for you guys to stay in the UK to apply for your new visa, then they will give you what we call a permission to stay, and they will say that due to exceptional assurance, like exceptional circumstances, we now grant you the assurance that you can remain in the country, even though your visa is about to expire, or even though in normal circumstances you would need to return to your home country to reapply for another visa. Okay, thank you for that. ก็สำหรับเรื่องของการต่อวีซ่านะคะก็อย่างที่พี่อธิบายไปคร่าวๆเนาะว่าในเรื่องของการต่อวีซ่าภายในประเทศอังกฤษเนี่ยคือในกรณีที่มันมีช่วงโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะส่งฟอร์มเพื่อที่จะขอต่อเหมือนมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้เรียกว่าเป็นการขอต่อวีซ่านะคะแต่ว่าเหมือนเป็นการที่เราชี้แจงให้ทางโฮมออฟฟิศฟังว่าเรามีเหตุผลมีความจำเป็นที่เรายังไม่สามารถที่จะกลับไปที่ประเทศก็คือประเทศไทยได้เนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั๋วเครื่องบินเต็มตั๋วเครื่องบินโดนยกเลิกหรือว่าเราหาไฟล์บินกลับไม่ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะชี้แจงไปทางโฮมออฟฟิศได้เพื่อที่จะให้ทางโฮมออฟฟิศเนี่ยเขาพิจารณาเพื่อที่จะยกเลิกผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราอยู่ในประเทศอังกฤษหลังจากที่วีซ่าหมดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้เนี่ยปกติก่อนหน้านี้ค่ะเราสามารถที่จะส่งฟอร์มได้จากภายในเว็บไซต์เลยแต่ว่าตอนนี้นะคะฟอร์มตัวนี้เนี่ยน่าจะหมดอายุแล้วเพราะว่า Home Office เนี่ยให้ต่อจนถึงเหมือนคนที่หมดภายในเหมือนNovember คือพฤศจิกายนเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยฟอร์มตัวนี้เนี่ยหายไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องต่อเนี่ยจะต้องส่งนะคะฟอร์มเนี่ยไปให้กับทาง Home Office เนี่ยโดยตรงนะคะในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่น้องๆเนี่ยสามารถถ้าน้องๆยังมีคอร์สเรียนที่ยังจะต้องอยู่ในประเทศอังกฤษต่อหรือว่ามีความจำเป็นที่ยังกลับไม่ได้ค่ะก็สามารถที่จะต่อฟอร์มเพื่อที่จะขอต่ออายุกับทางโฮมได้ซึ่งถ้าน้องๆสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าสนใจที่จะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะอินบ็อกซ์มาหรือว่าโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างก็ได้นะคะโอเคค่ะ so we gonna move to the next question so I think this student he applied for the tier 4 student for the January intake and he want to know like how long of the process is gonna take for the visa this year so maybe you can share from your experience So if you have applied from inside the UK, I can guarantee you there's definitely is gonna be long delays. But if you have applied from outside the UK, if it does take longer for the even if you use the priority service, if it does take longer, they will send you an email and just say, you know, we're experiencing delays. But for students that don't actually get that emails and still haven't heard back from them, even though it's email due for them to release the outcome, to understand that they are actually taking longer. Still, you know, obviously with the whole COVID situation, everyone is working from home and then the amount of staff working at the UK VCAS or the VFS Centre are reduced. They are taking longer to process your application. โอเคก็ในเบื้องต้นนะคะสำหรับเรื่องของการยื่นวีซ่าเนี่ยอันนี้เนี่ยทางคุณไอวี่คอนเฟิร์มว่าถ้าเป็นการยื่นวีซ่าที่มาจากภายในประเทศอังกฤษเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะช้านิดนึงเนื่องจากว่าทางประเทศอังกฤษเนี่ยยังมีการล็อกดาวน์ก็คือยังมีเรื่องของการเหมือนว่าในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโฮมออฟฟิศหรือพนักงานต่างๆเนี่ยทุกคนจะต้อง work from home คือทำงานจากที่บ้านแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เหมือนเข้ามาทำงานแบบ 100% เต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ย process ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย์แต่ว่าเวลาที่ดีเลย์เนี่ยทาง Home Office เนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาเพื่อแจ้งกับทางนักเรียนนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะทราบได้ว่าตอนนี้เนี่ย process กำลังดีเลย์หรือว่าไปถึงไหนอะไรยังไงซึ่ง Home Office เนี่ยก็จะคอยส่งข่าวเพื่อที่จะอัปเดตให้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน้องๆไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะว่า Home Office จะตกหล่นไปหรืออะไรอย่างนี้ค่ะคือมันมีความช้าลงเนื่องด้วยเรื่องของโควิดแล้วก็ล็อกดาวน์อย่างเดียวเลยแต่ว่า Home Office เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาก็จะพยายามในการที่จะตรวจสอบแล้วก็ส่งวีซ่าให้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็ยังสบายใจได้เนาะโอเคค่ะโอเคต่อมา so we move to like the next question from the Thai student so he asked that like should they but because normally Thai student, of course, everyone needs to apply visa from their home country, right? But because of the COVID situation now, so it changed everything. So they just ask like, should they apply visa inside the UK or it's better like they come back to the home That's country? actually a good question. So linking it back to the question in regard to applying from inside the UK, if you are in the UK and then your visa have expired or about to expire, and you normally need to return to your home country. And now, if you can actually get the exception or assurance email from the UKVI saying they have accepted for you to remain in the country, apply for a new visa or do whatever it needs to be done for you to, have a proper permission to stay in the UK, then obviously you should be applying or you should be, trying to get into another league to remain. That just means that if they grant that assurance for you to stay in the UK until the 30th of December, so you should be submitting your new visa application before that date.
if you feel like you need more time than until the 30th of December, then you need to email them again the exact same email address to let them know that you might need more time, and then the reasons are as following, and then just explain the whole situation. But definitely, if you can stay in the UK due to that assurance, and then if you are having another plan, like let's say you want to study another course, or originally come here to visit your boyfriend, girlfriend, now turn into a proposal and getting married, that sort of thing, then definitely apply from inside the UK. It takes away all the hassle of having to present in all these original documents in person. However, in some cases, for you guys to actually have your biometric taken, they do invite you to UK BCAS Centre. That's still happening. So even though it's not easier, you still got to follow the whole procedure and everything, but it will definitely take away the whole hassle behind having your documents having to be in original size and form or whatever it is. So yeah. โอเคค่ะก็สำหรับเรื่องของการต่อวีซ่าในประเทศอังกฤษนะคะอย่างที่เหมือนว่าได้แจ้งไปว่าอันนี้พี่อาจจะเพิ่มเติมให้นิดนึงเนาะคือในเรื่องของความสะดวกเนี่ยก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆมีความจำเป็นที่จะต้องต่อเหมือนเป็นยังต้องเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษอยู่นะคะแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องต่อวีซ่าหรืออะไรเงี้ยการที่น้องๆต่อจากภายในประเทศแน่นอนว่ามันก็จะช่วยน้องๆในการประหยัดเวลานะคะโดยที่น้องๆไม่จำเป็นที่ต้องกลับไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะ1เสียค่าตั๋วเครื่องบินกลับไปที่ประเทศไทยยื่นเสียค่าวีซ่ากักตัว14วันแล้วก็เสียค่าตั๋วเครื่องบินกลับมาที่ประเทศอังกฤษอีกรอบเนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียค่าใช้จ่ายในตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าตรงนี้ก็จะช่วยน้องๆได้ในระดับหนึ่งแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคืออย่างที่พี่บอกว่าถ้าเรายื่นนะคะต่อเรื่องของตัวเหมือนขอเพื่อที่จะยกเลิกผลกระทบเหมือนการยื่นฟอร์มเพื่อแจ้งกับทางโฮมออฟฟิศว่าเราไม่สามารถที่จะกลับที่ประเทศไทยได้อะไรเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะใช้เหมือนพี่ไม่อยากจะใช้คำว่าสิทธิ์แต่ว่าเหมือนว่าการที่เรายื่นแล้วโฮมออฟฟิศเนี่ยเขารับทราบแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะกลับประเทศไทยได้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนให้ประโยชน์กับเราในการที่ว่าถ้าเราต้องการนะคะถ้าเรากลับบ้านไม่ได้จริงๆแล้วก็เรายังต้องเรียนหรือว่าเรามีครอบครัวหรือว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนประเภทวีซ่าเป็นการแต่งงานหรือว่าเป็นวีซ่าติดตามอะไรเงี้ยค่ะเยี่ยมแฟนหรือเงี้ยเราสามารถที่จะเหมือนใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการที่จะยื่นต่อวีซ่าเปลี่ยนวีซ่าได้ภายในประเทศอังกฤษโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไปที่ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยวีซ่าตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ไหมพี่ก็จะตอบว่าโอเคพี่คิดว่ามันมีประโยชน์เนาะแต่ว่าในเรื่องของประโยชน์ของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ประโยชน์ของมันในแง่ไหนคือถ้าอย่างเช่นว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนต่ออยู่แล้วเราเปลี่ยนอย่างนี้ค่ะก็จะช่วยให้น้องๆประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในอะไรต่างๆไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนอื่นๆเป็นในส่วนของการที่มาเยี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็มองว่าอาจจะช่วยได้ถ้าสมมติว่าเรามีเหตุผลจริงๆที่ว่าเราไม่สามารถที่จะกลับได้อะไรอย่างนี้นะคะก็อันนี้พี่หวังว่าจะช่วยให้น้องๆเนี่ยกระจ่างในเรื่องของการต่อวีซ่าภายในประเทศแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆยังมีคำถามหรือว่าน้องๆสงสัยในเรื่องของการต่อวีซ่าภายในประเทศอะไรเงี้ยค่ะน้องๆก็สามารถที่จะสอบถามกับพี่ได้เนาะไม่มีปัญหาเลยโทรมาที่เบอร์นี้หรือว่าอินบ็อกซ์มาก็ได้ค่ะ Okay ค่ะ so the next question is the interesting question so is have the Thai student asking that if they just graduate but they still want to stay in the UK is it any way that gonna like help them to can continue to stay in the UK yeah So I've been, for our Vietnamese student as well, last week we've done another live stream talking about this topic as well. So there's multiple ways for our student who just recently graduated to remain in the UK. So you either do another course, so for those of you that already finished high school, let's say A levels, you can go up to undergraduate. For those of you that finished undergraduate, you can go up to postgraduate. And for postgraduate, after you finish your first postgraduate, you can go to your second postgraduate, or you can go to study PhD.
And so, you know, on the 5th of October this year, the new rule has come down. They actually confirmed that there's no cap on top of the postgraduate study. So if you have a good explanation, if you have a good personal statement as in why you think you should be doing another postgraduate study, or do you want to do your third postgraduate degree, then, you know, as long as the university accept your reason and they think that you are progressing in terms of studying, they will give you the cash for you to be able to apply for your visa. So that's one way of doing it. The second is if you go up a level, so if you go to like PhD, of course, PhD isn't a simple way of like entering into another course of study. But at 012, we do support our student fully. So if you have finished your master's degree and you feel like you are capable and you feel like you can be qualified for a PhD course, then do get in touch with us and then we'll guide you through the process. Another way of doing it is that if you do find an employer, so like an approved sponsor over here as an employer to, you know, obviously give you a tier 2 sponsorship, then you can use that and apply to remain in the country. Or those of you that are thinking of, you know, signing up for the second course of study in postgraduate and already thinking about, you know, starting up a business, we do offer the whole support in terms of like trying to set you up or guide you through the whole process of getting you ready, and then getting that endorsement letter from your university or any of those approved organization for you to be able to apply for your startup visa. So that's another way of doing it as well. And then for those of you that have already finished your studies here in the UK and then, you know, from all over the world, whichever organization that think that they could have you as an employee to be in the UK, opening a branch and be the representative of their company, their brand, you know, building up their business, then you can also apply for a representative visa and remain in the country as well. If you have found love in the UK, of course, you can, you know, go down the partner route or the spouse visa route. That's another way of doing it as well. So I think those are the ways for students that actually graduated in the UK and would like to stay here. Okay. Thank you so much ขอสรุปให้อีกทีนะคะตรงนี้อาจจะยาวนิดนึงในลักษณะข้อแรกนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยอยากที่จะเรียนต่อในประเทศอยากที่จะถ้าเรียนจบแล้วอยากที่จะอยู่ต่อในประเทศอังกฤษนะคะวิธีแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเรียนต่อถ้าน้องๆเรียนต่อระดับมัธยมหรือที่ประเทศอังกฤษเรียกว่า A level เนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะต่อไปอีกขั้นหนึ่งได้ก็คือเป็นอาจจะเป็นป.ตรีหรือว่าถ้าน้องๆจบป.ตรีน้องๆอาจจะต่อเป็นป.โทก็ได้แล้วก็ในส่วนของป.โทนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าน้องๆจบป.โทน้องๆจะมีทางเลือกอยู่2ทางด้วยกันนะคะ1คือน้องๆต่อไปที่ PhD หรือว่าระดับปริญญาเอกนะคะ2ก็คือน้องๆสามารถที่จะต่อป.โทได้อีกใบซึ่งอย่างที่คุณไอวี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการต่อป.โทไปที่2เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายมากแต่ว่ามันก็ไม่ยากเพราะว่าเราสามารถที่จะถ้าเรามีเหตุผลที่สามารถที่จะอธิบายแล้วก็เหมือนว่าชี้แจงให้กับทางมหาลัยว่าทำไมเราถึงยังต้องการที่จะได้ต่อป.โทใบที่2อะไรเงี้ยนะคะเราก็สามารถที่จะต่อป.โทใบที่2ได้แล้วก็น้องๆอย่าลืมนะว่าถ้าน้องๆต่อป.โทอีกใบเนี่ยหลังจากที่น้องๆเรียนจบแล้วน้องๆก็จะได้วีซ่าทำงานอีก2ปีด้วยนะคะซึ่งพี่คิดว่ามีประโยชน์กับน้องๆแน่ๆต่อมานะคะถ้าน้องๆยังไม่อยากที่จะกลับประเทศไทยน้องๆสามารถที่จะหางานนะคะโดยน้องๆต้องหางานที่เป็นบริษัทที่มีสปอนเซอร์ไลเซนส์และสามารถที่จะสปอนเซอร์เทียร์2ให้กับน้องๆในการที่จะอยู่อาศัยในประเทศอังกฤษแล้วก็ทำงานในประเทศอังกฤษได้นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยน้องๆเนี่ยสามารถที่จะอยู่ต่อได้นอกจากนี้ถ้าน้องๆสนใจที่จะทำธุรกิจนะคะน้องๆก็สามารถที่จะเริ่มที่จะทำในลักษณะของสตาร์ทอัพวีซ่านะคะก็คือเป็นวีซ่าธุรกิจซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วยน้องๆในการที่จะทำยื่นสมัครเพื่อที่จะขอเหมือนจดหมายรับรองจากทางมหาลัยได้เหมือนกันนอกจากนี้นะคะอีกข้อนึงถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ย
มีแฟนหรือว่าพบรักในประเทศอังกฤษนะคะน้องๆสามารถที่จะเปลี่ยนประเภทของวีซ่าเนี่ยไปเป็นการแต่งงานหรือว่าวีซ่าติดตามสามีก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกเป็นเคสคร่าวๆเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะที่เราให้ไอเดียน้องๆว่าถ้าน้องๆยังไม่อยากที่จะกลับไทยเนี่ยน้องๆสามารถที่จะอยู่ต่อในประเทศอังกฤษได้ยังไงบ้างซึ่งถ้าน้องๆเนี่ยมีคำถามหรือว่าต้องการที่จะปรึกษาเป็นเคส by เคสเนี่ยก็สามารถที่จะโทรมาหาพี่ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างหรือน้องๆจะส่งอินบ็อกซ์มาหาพี่ก็ได้นะคะยินดีเลย Okay the next question is not the next question but just like is the guy say that they listen and he feel like it's really useful and the good information. Thank you for that. Okay, so the next question we got refer to like the student visa that had problem during the COVID time. So if one case of the student he got cast from the university to apply for the new student visa. Is it just one? Can he if he already got cast? Can he apply from inside the UK or he have to come back to Thailand for apply for that? Like I said, it depends on what course and what university or what college that he previously studied at. If you are studying at a government-funded college or academic institute, you have to return to Thailand if you don't have a good reason why you can't go back. If you are here on a short-term visa, so less than 1 year, even less than 6 months, then you have to return to your home country to apply for the next visa. Saying that, if you do have a good reason, as in like your flights keep getting cancelled or you can't book the flight or because of the restriction of traveling, you can't physically leave the country, then you need to get that exceptional assurance from the UK VI to be able to apply from inside the UK. โอเคก็สำหรับคำถามข้อนี้นะคะก็คือพี่ไอวี่สรุปให้ว่าถ้าเกิดว่ามีแคสเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแค่ก็ต้องดูอีกว่าระดับของการศึกษานั้นเป็นระดับไหนคือถ้าเป็นระดับแบบมหาลัยหรือเป็นคอร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องเรียนแบบว่ามาเรียนในห้องอะไรเงี้ยเราอาจจะสามารถที่จะต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆมีแคสหรือว่าไม่มั่นใจก็สามารถที่จะส่งอินบ็อกซ์มาสอบถามกับพี่แล้วก็พี่จะช่วยดูให้นะคะทีนี้ถ้าเป็นในกรณีที่เรามีเหตุผลจำเป็นจริงๆที่เราไม่สามารถที่จะกลับประเทศไทยได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะยื่นต่อจากภายในประเทศได้ค่ะ Okay so I think we gonna move to like the last question from this slide but no worry for like another student that still have question you always welcome to like inbox me and we can talk about that. So the last question for today if the student apply for undergraduate program and do he need to pay for the NHS healthcare surcharge? Of course you do. Of course you do. Not only that you need to pay for the full length of your study course, you need to, so usually when they give out your visa, they usually give 4 to 6 months extra on top of your course. So for example, if Jerry go to a course that start in 2021 September, and his course on the cast letter saying it's gonna finish in June 2025. Okay. Then usually when they give out your visa is gonna be until 4-6 months, and that would be like the end of 2025. So you basically have to pay for that whole length of the stay that you're gonna be here in England. Just try and bring some logic into the IHS thingy. Just imagine when you pay for what's it called, immigration health charge, you're basically paying for your own insurance. So whenever you're in the UK, when you arrive here in the UK and you would like to use GP or the hospital, it's basically free. You already paid for it in advance. So for you to be able to access to that 24, you would need to actually pay for that whole length of the, because there's no guarantee that you're never gonna be sick or ill in the country, right? And
if that does affect your study or that does affect anything like your financiality back home as well, obviously that's going to be a big problem. So the UKVI want to make sure that when you are here to study, your main focus would be to study and not to to be worried about your health or any other charges that you didn't plan in advance. โอเคค่ะก็สำหรับอันนี้นะคะก็คือแน่นอนว่าน้องๆที่มาเรียนในประเทศอังกฤษเนี่ยจะต้องจ่ายค่าประกันสุขภาพให้กับทางอังกฤษอยู่แล้วนะคะไม่ใช่เพียงแค่4ปีหรือว่าตามปีที่น้องๆเรียนนะแต่ว่ายาวไปจนถึงว่าแคสของน้องเนี่ยออกให้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คือปกติอะค่ะมหาลัยเขาจะออกแคสให้น้องๆเหมือนว่าน้องๆจะได้วีซ่าประมาณ 4-6 เดือนประมาณนี้นะคะหลังจากที่น้องๆเรียนจบเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่น้องๆอยู่ในประเทศเนี่ยน้องๆจะต้องจ่ายค่าประกันสุขภาพทั้งหมดอยู่แล้วเพราะว่าตัวประกันสุขภาพเนี่ยเขาเหมือนมีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้เรามาเรียนในประเทศอังกฤษเนี่ยอย่างสบายใจถ้าเกิดเราป่วยหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้การรักษากับทางอังกฤษได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินหรือเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็มองว่ามันก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์กับตัวน้องๆนักเรียนเองเนาะทีนี้โอเคSo this one is thank you for the information. And I should add to that immigration health job. Yeah, sure. A couple of days ago, we've got a question from one of our students, and she was asking if when she arrived in the UK, she already here, and she asked if she need to activate this IHS account to be able to use this. You don't need to activate anything. All you need to do is to try and get a proof of address in the UK and go to your local GP.And just say that I would like to register myself with a doctor, and they're gonna be doing it for you for free. So there's no activating going. You don't need to press the button or download any app. You just need to go to your local GP, provide your name, your details, and a proof of address, and that will be it. โอเคค่ะอันนี้ไอวิวเสริมให้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนบางคนเนี่ยน้องๆอาจจะไม่รู้ในเรื่องของทำยังไงแล้วถึงจะสามารถที่จะใช้ไปหาหมอหรือว่าคุยกับคุณหมอหรือว่าใช้เหมือนสิทธิของโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไอวิวเสริมให้ว่าถ้าน้องๆมาถึงที่อังกฤษแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องๆต้องการก็คือเรื่องของ proof of address ก็คือหลักฐานที่อยู่ของน้องๆไม่ว่าจะเป็นบิลหรือว่าเป็น bank statement ที่ส่งมาที่อยู่นั้นหรือว่าเป็นค่าโทรศัพท์หรืออะไรนี้หรือว่าน้องๆช้อปปิ้งสินทรัพย์แบบของออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งมาที่ address นั้นเนี่ยน้องๆสามารถที่จะใช้ตัวนั้นเนี่ยเป็น proof ที่จะพิสูจน์ที่อยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องการพิสูจน์เรื่องของ ID จะเป็นบัตรนักเรียนหรือว่าเป็นตัวพาสปอร์ตอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเราสามารถที่จะไปที่ GP แล้วก็ขอ GP เนี่ยลงทะเบียนเพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์เหมือนว่าสิทธิ์รักษาถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์กับทาง GP ได้โดยตรงเลยค่ะOkay, so thank you so much for today and for like all of the useful information that you give today, and you also like answer all of the question today. Thank you so much. So if any student have any more question or want to talk with me or Ivy, just send message inbox to 012 Thailand. You also can call me in this number that show on the light as well. And if you want to like add me online or you want to send email, you like really like more than welcome to just like come and talk. I can give the consult about the student and visa for free, so it's no charge for student. You can just like talk to me. So if you have any question, just let me know. And we really looking forward to like have the new like event. If you like it, like and share this event and let us know that you want us to like have more of the event or which topic that you interesting for us to like answer or discuss, so we can make that. We're gonna like do that again soon. So thank you so much for today for Ivy and for all of the students that come and visit 012 Thailand today. Please like and share to like give support to us, so we can have like more of the power energy to do more of the like events again. So see you guys next time, and thank you so much for today. Bye bye.